อร่อยอ่ะไอเฮงร้องไห้เลยเนี่ยไม่เหลือเนื้อให้ฉันเลยอร่อยใช่ไหมครับลูกอืมเลยตรงนี้สวัสดีครับ Make it easy กับมาอีกแล้วนะครับรายการง่ายๆในครัวที่แสนจะ easy แบบนี้นะครับก็อย่างที่บอกมาตั้งหลายเทปนะคนหลายๆคนอาจจะไม่ชอบรายการประเภทนี้แล้วเพราะว่ามันดูจะตกเทรนด์ไปนิดนึงแต่ว่ารายการไม่ได้มีไว้เพื่อให้รู้สึกว่าจะต้องมีคนชื่นชมชื่นชอบมันมากมายนะครับเพียงแต่ว่าเป็นรายการที่จะมาช่วยคุณทำให้วันหนึ่งที่คุณไม่รู้ว่าจะทำอะไรลองเข้ามาดูแล้วก็เอาไปใช้นะครับแล้วก็แน่นอนครับสุกัญญาเป็นแผนกการส่งเสริมการขายนะครับดังนั้นก็ทุกอย่างที่ทำเป็นเมนูก็จะต้องมีส่วนผสมของสินค้าที่เขาจ้างสุกัญญาเอาไว้เนี่ยช่วยโฆษณาให้เขานะครับเมนูในวันนี้นะครับที่เราจะลองทำพอดีไปเจอของลดราคาที่ตลาดนะครับเป็นซี่โครงหมูซึ่งปกติแล้วมันจะราคาแพงมากเลยนะแต่ว่าเราได้มาถูกแบบนี้ก็เลยจะเอามาทำอาหารซึ่งบอกเลยว่าง่ายมากๆนะครับทานกับข้าวเหนียวก็ได้หรือว่าจะทานกับข้าวสวยก็ได้จะมาลองดูไปลุยกันเลยเอาละตอนนี้เราก็จะแบบว่าผสมเพื่อจะหมักไว้ก่อนนะครับก็คือเริ่มต้นโดยใช้พริกแกงเผ็ดทั่วไปนะครับก็หาซื้อได้ง่ายๆที่ไหนก็ได้อันนี้ประมาณ1ช้อนโต๊ะสำหรับจริงๆเนื้อซี่โครงหมูน้อยไปหน่อยนะแต่ว่ามีแค่นี้โอเคแล้วก็เราจะใส่เกลือนะครับประมาณสักเดาๆก็ประมาณสัก1 ช้อนชาไม่งั้นมันก็จะเค็มไปนะครับโอเค1 ช้อนชาพอ หัวเค็มไม่ใช่แล้วหรอกมือหรือช้อนดีเอาช้อนดีกว่านะช้อนไม่ถนัดเลยอ่ะบอกเลยว่าไม่ถนัดเลยอย่างนี้ดีกว่าโดยส่วนผสมของน้องพรฮะปกติแล้วเวลาเขาทำกันก็บางทีเขาก็ใส่ผงชูรสหรือไม่ก็คือเป็นผงปรุงรสทั่วไปนะครับแต่ของสุกัญญาแล้วว่าอันนี้มันคือที่สุดแล้วครับที่สุดแล้วเราก็จะปั่นให้เข้ากันสักนิดนึงก่อนนะครับพริกมันจะแบบเป็นก้อนๆบางนั้นเราก็ต้องแตกมันก่อนนะครับใส่เกลือนะครับไม่ใส่น้ำปลานะเพราะว่าเวลาใส่น้ำปลาแล้วบางทีมันอาจจะแบบแป้งไม่เกาะอะไรเงี้ยแค่นี้ก็น่ากินแล้วว่ะแต่เราต้องใช้เวลาในการที่เราจะหมักไว้ก่อนนะครับใครที่แบบหิวจัดๆนี่อย่าพึ่งนะเมนูนี้ไม่ได้เลยเราจะใส่แป้งนะครับแป้งทอดกรอบใดๆทั้งหมดที่คุณหาได้อันนี้คือถ้าซี่โครงหมูประมาณนี้ครึ่งโลเอาไปแค่2 ช้อนโต๊ะเติมน้ำนิดหน่อยนะอย่าให้มันแห้งนี่มันจะได้เกาะนะเนี่ยอย่างเงี้ยถือว่าแห้งไปหน่อยนึงละฉะนั้นเราก็จะใส่เพิ่มเข้าไปเก่งจังเลยสุกัญญาดูเหมือนเก่งมากเลยนะเนี่ยเปล่าเลยครับดูเขามาแล้วเราก็เอามาลองของเราแล้วก็อยากรู้ว่าไอ้ที่เราทำเองนี่มันอร่อยหรือเปล่าเฮ้ยกลิ่นใช้ได้พอเราหมักได้แบบนี้แล้วนะครับทั่วแล้วเนี่ยก็จะแรปแล้วก็เอาไปคือไม่ต้องแช่เย็นนะแต่ถ้าแช่เย็นได้ก็จะดี
เวลาทอดมันจะกรอบมากเลยครับดังนั้นก็แช่เย็นสิครับเดี๋ยวแรปก่อนครึ่งชั่วโมงครับ30 นาทีไป let's go นี่ไหมทอดกันเลยดีกว่านะโอเคเดี๋ยวเราก็จะเริ่มการทอดนะครับใช้ไฟในการทอดปานกลางนะครับประมาณสัก140นะครับแล้วก็นี่น้ำมันหยอดลงไปเลยครับน้ำมันนี้คือเราจะต้องใช้แค่ครั้งเดียวนะเราจะใช้ใบมะกรูดหน่อยนะครับแล้วเอาไปทอดในน้ำมันนะให้มันน้ำมันมันหอมฉีกซะหน่อยนะครับมันต้องแตกแน่เลยอ่ะเพราะว่ามันเปียกน้ำไปล้างมาครับนี่ลงตอนน้ำมันไม่ร้อนดีกว่า ลงไปเลยหอมพริกแกงมากเลยใจเย็นๆนะครับเวลาทอดนะครับวึบเอาละหน้าตาดูดีกลับด้านนิดนึงนะครับเนื้อไม่ไหม้ด้วยทาดาเมื่อกี้กินใบมะกรูดไปแล้วอร่อย เอาแค่ใบมะกรูดยัง ลองดูทาเนียลองเลยครับไม่ต้องรอเวลาใช่ลุยอุ้ยขอชิ้นนี้รู้ว่าเป็นหมูแต่ว่าไม่รู้ส่วนไหนซี่โครงหมูครับซี่โครงเนี่ยซี่โครงเป็นนักกินหมูซี่โครงหมูจัดจ้านบอกเลยจัดจ้านบอกเลยได้ทั้งข้าวสวยข้าวเหนียวเลยกรอบแรงสุดยอดเลยอร่อยอ่ะอร่อยขวดเขียวๆอย่างนี้นะฮะตอนนี้คือขาดในบ้านนี่ขาดไม่ได้แล้วอะตอนนี้ร้องหาเลยอะต้องให้ลูกชายไปหาที่แบบอยู่ในกลุ่มในอะไรเงี้ยเก็บไว้ที่เป็นลังๆอะนะครับแล้วก็เอามาใช้ได้เสมอๆนะครับแล้วก็มีวันที่บอกนะเวลาซื้อนะครับการันตีเลยว่าคุณจะไม่มีแบบโดนหลอกขายนะครับซื้อไว้เขาเรียกอะไรไว้เป็นในสต็อกได้นะครับประมาณสักขวด2 ขวดอะไรเงี้ยถือว่าดีมากๆแล้วมันใช้ได้ทุกเมนูจริงๆคือมันเพิ่มความอร่อยโดยที่ไม่ต้องใช้ผงชูรสเลยอะครับแล้วมันก็มีความแบบไม่รู้จะพูดยังไงใช้ดีกว่านะจะบอกให้ วันนี้ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ง่ายมากๆแล้วสมกับคำที่บอกว่าเป็นครัว make it easy คือทำต้องง่ายนะครับแล้วก็อร่อยด้วยซี่โครงเนี่ยถ้าเจอเมื่อไหร่นะครับลดราคานะครับเอามาทำแบบนี้นะครับเราไม่ต้องเก็บนะซื้อมาไม่ต้องเก็บนะครับซื้อที่ลดราคาแต่ไม่ต้องเก็บซื้อมาแล้วทำเลยนะอร่อยมากแล้วก็ใส่คัพเปอร์แวร์สำหรับแช่เย็นไว้แล้วก็ตอนวันรุ่งขึ้นอาจจะเอามาทอดด้วยหม้อไร้น้ำมันหรือว่าอาจจะเป็นแบบการทอดด้วยน้ำมันน้อยๆนะครับเพื่อให้มันเกิดความร้อนเป็นการอุ่นนะครับวันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามชมนะครับผิดพลาดประการใดต้องขออภัยนะแล้วก็จะพยายามเขาเรียกอะไรนะ adapt เทคโนโลยีที่พอจะมีนะครับที่สุญญาพอจะมีอะไรก็ตามนะครับสุญญาเน้นเรื่องของการที่ไม่ต้องลงทุนเยอะนะครับแต่ว่าเป็นเน้นเรื่องของการสื่อสารกันมากกว่าเทคนิคเช่นในการทำคลิปซาวเซอร์อะไรต่างๆก็ไม่ต้องการให้มันเยอะแยะนะครับจะปวดหัวเอาแค่พอน่ารักเหมือน
เจ้าของรายการ พระเจ้าอวยพรครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ ขอบคุณครับ